หัวอิงสองเฮ้ยจ้ะโอ้นะใช้หน้าเท้าไม่ใช่ที่ที่แกจะมากำแหงได้บอกให้เต่าหดหัวอิงสงออกมาเดี๋ยวนี้หัวอิงสงจากไปตั้งแต่เดือนที่แล้วเขาจะไม่กลับมาอีกงั้นข้าก็จะให้ใช้หน้าเท้าอยู่ยังไม่เป็นสุข